สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับสำหรับบทก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เคยลองเขียนโปรแกรมโดยการใช้ for loop ไปแล้วนะครับสำหรับบทนี้นะครับ conditional code โค้ดเกี่ยวกับเงื่อนไขนะครับ เราวางแผนเกี่ยวกับสิ่งที่คาดไม่ถึงอย่างไร หากเราพบกับสถานการณ์รถติดเราควรที่จะเปลี่ยนเส้นทางถูกไหมครับสมมติว่าเส้นทางนี้รถติดเราก็ควรที่จะเปลี่ยนไปเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่รถไม่ติดหรือว่ารถติดน้อยกว่าถูกไหมครับในการเขียนโค้ดเราวางแผนสำหรับเงื่อนไขที่แตกต่างกันโดยการใช้ if statement นะครับเราจะใช้ if statement เช่นหากไฟเขียวไบค์ก็สามารถเดินข้ามถนนได้การเขียน if statement เราจะใช้คำสั่ง if และเพิ่มเงื่อนไขของเราซึ่งต้องมีค่าเป็นจริงหรือเท็จนะครับก็คือ true หรือ false นั่นเองนะครับจากนั้นเราจะเพิ่ม if block โดยเราจะใส่คำสั่งที่ต้องทำงานเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงเข้าไปนะครับจากตัวอย่างไฟจราจรเป็นสีเขียวมีค่าเป็นจริงดังนั้นไบค์จึงสามารถข้ามถนนได้ถูกไหมครับก่อนหน้านี้หากเงื่อนไขเป็นเท็จเราสามารถใช้ else โดยให้ทำคำสั่งอื่นได้นะครับคราวนี้เราก็มาลองดูวิธีการใช้งาน if statement กันนะครับสำหรับหัวข้อ checking for switches เป้าหมายของหัวข้อนี้นะครับเขาจะให้เราใช้ if statement เพื่อเปิดเฉพาะสวิตช์ที่ปิดเท่านั้นนะครับเราจะเห็นว่าในโลกปริศนานี้นะครับจะมีสวิตช์อยู่ทั้งหมด3ตัวบนทางเดินนะครับแต่จะมีการสุ่มว่าสวิตช์ตัวไหนเปิดหรือปิดนะครับจากตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าตัวที่1ปิดตัวที่2เปิดตัวที่3ปิดนะครับแต่ในการรันโค้ดแต่ละครั้งเนี่ยสวิตช์เหล่านี้จะถูกสุ่มมานะครับจะไม่เหมือนเดิมการรันครั้งที่2ตัวแรกอาจจะเปิดตัวที่2อาจจะปิดตัวที่3อาจจะปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่การสุ่มโดยหากเราพบว่าสวิตช์เปิดอยู่นะครับถ้าเราทำการสลับสวิตช์หรือก็คือการใช้คำสั่ง toggle switch นั่นเองนะครับก็จะทำให้สวิตช์เนี่ยถูกสลับจากเปิดไปเป็นปิดนะครับเราต้องใช้ if statement เนี่ยเพื่อตรวจสอบแต่ละสวิตช์ก่อนที่จะทำการสลับสวิตช์นะครับก็คือก่อนที่เราจะใช้คำสั่ง toggle switch เนี่ยเราต้องใช้ if statement ทำการตรวจสอบสวิตช์ตัวนั้นก่อนนะครับโดยเงื่อนไขในการตรวจสอบเนี่ยเราจะใช้เงื่อนไขก็คือ is on close switch นะครับเราสามารถบอกตัวละครของเราหรือบอกไบต์นะครับว่าหากเราอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ให้ทำการสลับสวิตช์จากปิดให้เป็นเปิดโดยการใช้คำสั่ง toggle switch นะครับแต่หากเราอยู่บนสวิตช์ที่เปิดอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับนี่คือวิธีการนะครับในการเขียนโปรแกรมของเรานะครับคราวนี้เราลองมาทำการเขียนโปรแกรมดูนะครับจากโลกปริศนานี้นะครับเราจะพบว่าบนทางเดินเนี่ยมีช่องอยู่ทั้งหมด4ช่องนะครับดังนั้นเราจะใช้ความรู้ที่เราได้เรียนมาในบทก่อนหน้านี้นะครับมาทำการเขียนโปรแกรมด้วยเราก็จะใช้ for loop เข้ามาช่วยในการเขียนโปรแกรมนะครับเราจะทำการวนลูปทั้งหมด4ครั้งด้วยกันนะครับขั้นแรกเราก็จะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องโดยการใช้คำสั่ง move forward นะครับจากนั้นเราจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขโดยใช้คำสั่ง if นะครับตามด้วยเงื่อนไขของเราก็คือเราต้องการตรวจสอบว่าตอนนี้เนี่ยเรายืนอยู่บนสวิตช์ที่เปิดหรือปิดนะครับแต่ในตัวอย่างเนี่ยเขาจะให้เราทำการเช็คเงื่อนไขคือ
ให้ใช้เงื่อนไข is on close switch นะครับก็คือตอนนี้เรายืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ใช่ไหมนะครับเงื่อนไขนี้หากเป็นจริงนะครับก็จะทำตามคำสั่งที่อยู่ด้านในนะครับดังนั้นหากเงื่อนไขนี้เป็นจริงก็คือเรายืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดเราก็จะทำการเปิดสวิตช์นะครับโดยการใช้คำสั่ง toggle switch นะครับจากนั้นหากเรายืนอยู่บนสวิตช์ที่เปิดอยู่เราก็ไม่ต้องทำอะไรถูกไหมครับดังนั้นเราจะใช้ else หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ของเราก็คือต้องการเปิดสวิตช์ที่ปิดอยู่นั่นเองนะครับคราวนี้เรามาลองรันโค้ดนี้ดูผลลัพธ์กันนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ checking for switches การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ